สวัสดีค่ะ อัพสาระชาแนลของสาระความรู้ ปีนี้จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ของเกมวิดีโอนะคะ ทั้ง PS5 และ Xbox ได้รับการยืนยันมาแล้วว่าจะเปิดตัวช่วงเทศกาลวันหยุด เกมที่อัพสาระนำมาแนะนำในวันนี้ไม่ได้เรียงตามแรงกิ้งใดๆนะคะ แต่เป็นเกมที่เรารวบรวมมาว่าคนส่วนใหญ่รอคอยที่จะเล่นกัน อาจจะมีบางซีนที่แสดงความรุนแรงเราขอแนะนำว่าเด็กควรใช้วิจารณญาณในการชม และผู้ปกครองควรแนะนำเด็กตลอดการรับชมวิดีโอนี้นะคะ และนี่คือ 10 เกมที่อัพสาระชาแนลตื่นเต้นและรอเล่นที่สุดในปีนี้ Diablo 4 Diablo กลับมาแล้วค่ะ กลับมาพร้อมกับความมืดกว่าที่เคยเป็น Blizzard ล่าสุดเราสัมผัสคุกใต้ดินสัตว์เลื้อยคลานกันมาแล้วตามสไตล์ของ Diablo 2 และยังคงความปราณีตในการเล่นไว้ได้ดีใน Diablo 3 และถ้าเราค้นพบ Middle Ground แล้วก็แน่นอนค่ะ เราสามารถเป็นผู้ชนะได้แน่นอนใน Diablo 4 ว่าแต่ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเลยค่ะว่า Diablo 4 จะมีการเปิดตัวจริงๆในปีนี้เมื่อไหร่ยังไงก็ตามนะคะ หาก Diablo 4 เปิดตัวแล้ว เราสามารถเล่นได้บนแพลตฟอร์ม PC PS4 Xbox One ค่ะ Resident Evil 3 แฮปปี้กันอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ เมื่อบริษัท Capcom Reimage เกมที่ 3 ออกมาอย่างเป็นทางการ ในรูปแบบเผชิญหน้าและเอาตัวรอดในหมู่ซอมบี้แนวซีรีส์สยองขวัญ นั่นหมายถึงความท้าทาย ความทันสมัยของกล้อง และกราฟิกมันต้องน่าทึ่งแน่ๆ แน่นอนค่ะ Resident Evil 3 กำลังจะเปิดตัวในวันที่ 3 เมษายนนี้ Minecraft Dungeon บริษัทโมจังกำลังสร้างเกม Minecraft แปลงโฉมต่อสู้แบบหมู่คณะด้วยเพลเยอร์ 4 คน กับสูตรเกม Straightforward Dungeon Crawler ปฏิบัติการความมันต่อสู้เป็นหมู่คณะได้แล้วที่แพลตฟอร์ม PC Xbox One PS4 และแน่นอนค่ะ Minecraft Dungeon จะเปิดเดือนเมษายนนี้ Half-Life Alyx เกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างเกมแรกและเกมที่ 2 Half-Life Alyx เกม VR Look Fantastic ซึ่งเสมือนจับปืนจริงมายิงกัน สัมผัสจริงแบบชูเตอร์กันได้แล้วที่แพลตฟอร์ม PC นะคะ ซึ่ง Half-Life Alyx เปิดตัวแล้วเมื่อวันที่ 23 มีนาคมค่ะ Halo Infinity ถึงเวลาแล้วที่เราต้องตื่นเต้นกับ Halo 5 Guardian ผู้พิทักษ์นักยักษ์ไกล Halo Infinity ไม่ได้กลับมาแค่ Master Chief เท่านั้น แต่ยังพกพา Engine เกมใหม่ที่งดงามมาอีกด้วย Halo Infinity เปิดตัวพร้อมกับ Microsoft Scarlett Console พบ Guardian ได้แล้วนะคะที่แพลตฟอร์ม Xbox Scarlett Xbox One PC Doom Eternal ดูแล้วน่าสนุกจริงๆนะคะกับการสร้างที่มีแต่ความบันเทิงมีทุกมือที่จับปืนลูกซองยังคงไว้ซึ่งการวิ่งและความแม่นปืนที่ต้องใช้ความรวดเร็วอย่างสูงลองจินตนาการกันดูสิคะว่าถ้าเราเล่นบนหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดหรือ largest screen เนี่ยมันต้องเพิ่มความเมามันกับการสั่งการบัญชาการได้อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวหากใครที่รอ Doom Eternal นะคะต้องรอประกาศอีกครั้งว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่ค่ะ Final Fantasy VII Remake Final Fantasy VII Remake นะคะเป็นอีกเกมหนึ่งทรงเกียรติที่สุดตลอดกาลมีความแตกต่างจากเกม Final Fantasy ในอดีตอย่างแน่นอนเมื่อบริษัท Square Enixค่ายที่พัฒนาเรื่องราวของ CG เขาพัฒนาได้ออกมาสวยสมจริงทรงอิทธิพลด้วยพลังพร้อมจู่โจมถ้าใครอยากจะลองเล่น Final Fantasy นะคะสามารถเล่นบน PS4 ได้แล้วค่ะ
แล้วก็ Final Fantasy 7 เนี่ยค่ะเขาจะมีการเปิดตัวในวันที่ 10 เมษายนนี้ค่ะ Cyberpunk 2077 Cyberpunk 2077 บริษัท CD Projekt จากประเทศโปแลนด์สามารถทำนิยายอย่าง Cyberpunk ออกมาได้แฟนตาซีสุด Cyberpunk 2077 ถ่ายทอดความ Grand Theft Auto ที่รับรู้ถึงความทันสมัย และเซอร์ไพรส์จาก Keanu Reeves ตัวละครหลักจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหน เราไปติดตามได้กันที่บน PS4 Xbox One และ PC นะคะ โดย Cyberpunk เนี่ยค่ะเขาจะเปิดตัวกันในเดือนกันยายนปีนี้ล่ะค่ะ Dying Light 2 Dying Light 2 จะมีความยาวเนื้อเรื่องประมาณ 15 ชั่วโมง แต่ถ้าคุณจะเก็บทุกอย่างอาจจะต้องใช้เวลากว่า 100 ชั่วโมงนะคะ Dying Light 2 มาพร้อมระบบ Dark Hour ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนต่อสู้อันโหดร้าย ซึ่งเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้สูงสุด 4 คนในเวลาเดียวกัน Dying Light ล่าสุดค่ะ ทีมงานพัฒนา Techland ได้ทวิตข้อความประกาศออกมาว่าเลื่อนวันวางจำหน่ายเกม Dying Light ออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ จากกำหนดเดิมคือจะวางจำหน่ายในช่วงสปริงนี้เองค่ะ โดย Dying Light เราสามารถเล่นเกมนี้บน PS5 Xbox Scarlett PS4 Xbox One และ PC ค่ะ The Last of Us 2 The Last of Us 2 เป็นเวลานานกว่า 3 ปีแล้วนะคะที่ The Last of Us 2 ถูกหยอกล้อให้รอคอยกันนานมาก โดยบริษัท Naughty Dog พัฒนา The Last of Us 2 และกลับมาพร้อมกับความคุ้มค่าของการรอคอยกันเลยทีเดียว เมื่อ The Last of Us 2 ลงลึกในเรื่องราวของเอลลี่ท่ามกลางการเผชิญบนความลุกฮือของไวรัส ซึ่งแน่นอนค่ะ เราไม่สามารถอดใจรอ The Last of Us 2 ได้ และเราจะพบกับ The Last of Us 2 ในวันที่ 29 พฤษภาคมนะคะ แน่นอนค่ะ The Last of Us 2 เราสามารถเล่นได้บน PS4 ค่ะ Subscribe ช่องอัพสาระ Channel กันหรือยังคะทำไมถึง Subscribe ก็เพราะว่าเรากำลังจัดแคมเปญหนึ่งที่ลุ้นกันว่าใครจะได้รับดิสของ The Last of Us 2 โดยหากยอด Subscribe ของเราครบ 100 Subscribe เมื่อไหร่แล้วก็เราจะสุ่มแจกทันทีค่ะ